การเดินด้วยเท้าเปล่าทั้งสองข้างบนโลกใบนี้มีความสำคัญประการใดหนอเหตุใดพระพุทธเจ้าและพระอรหันตสาวกในสมัยพุทธกาลจึงไม่ใส่รองเท้าซึ่งพระพุทธองค์นั้นเดินด้วยพระบาทเปล่านับตั้งแต่ออกบวชดังนั้นเราจึงไม่เห็นพระพุทธรูปณสถานที่ใดๆเลยมีรองเท้าเป็นเครื่องประกอบจากความเดิมในตอนที่แล้วเมื่อประชาชนตำบล80,000นั้นพากันกลับไปหมดแล้วเศรษฐีบุตรโสนโกลิวิสะได้เข้าเฝ้าพระผู้มีพระภาคถวายบังคมพระผู้มีพระภาคแล้วนั่งณที่ส่วนควรข้างหนึ่งได้กราบทูลแก่พระผู้มีพระภาคว่าพระพุทธเจ้าข้าโดยวิธีการอย่างไรข้าพระพุทธเจ้าจึงจะรู้ทั่วถึงธรรมที่พระองค์ทรงแสดงแล้วอันบุคคลที่ยังครองเรือนอยู่จะประพฤติพรหมจรรย์นี้ให้บริสุทธิ์โดยส่วนเดียวดุจสังที่ขัดแล้วทำไม่ได้ง่ายข้าพระพุทธเจ้าปรารถนาจะปลงผมและหนวดคลองผ้ากาสายะออกจากเรือนบวชเป็นบรรพชิตขอพระองค์ทรงพระกรุณาโปรดให้ข้าพระพุทธเจ้าบวชเถิดพระบรมศาสดารับสั่งให้กลับไปขออนุญาตจากบิดามารดาก่อนและเมื่อท่านโสนโกลิวิสะปฏิบัติตามเรียบร้อยแล้วจึงประทานการอุปสมบทให้ตามความประสงค์เมื่อท่านพระโสนอุปสมบทแล้วได้พำนักอยู่ณป่าสีตะวันเขตเมืองราชคฤห์ท่านเดินจงกรมอย่างหนักจนฝ่าเท้าแตกเลือดไหลเมื่อเดินด้วยเท้าไม่ได้ท่านจึงใช้วิธีคลานด้วยเข่าและฝ่ามือทั้งสองจนกระทั่งเข่าและฝ่ามือทั้งสองแตกอีกจนสถานที่เดินจงกรมนั้นเปื้อนโลหิตดุจสถานที่ฆ่าโคครั้งนั้นท่านพระโสนไปในสถานที่สงัดหลีกเล้นอยู่ได้มีความปริวิตกแห่งจิตเกิดขึ้นอย่างนี้ว่าบรรดาสาวกของพระผู้มีพระภาคที่ปรารภความเพียรอยู่เราก็เป็นรูปหนึ่งแต่ฉะไหนจิตของเราจึงยังไม่หลุดพ้นจากอาสวะทั้งหลายเพราะไม่ถือมั่นเราสมบัติในตระกูลของเราก็ยังมีอยู่เราอาจบริโภคสมบัติแล้วบำเพ็ญกุศลถ้ากระไรเราพึงศึกเป็นคฤหัสถ์แล้วบริโภคสมบัติแล้วบำเพ็ญกุศลคงจะเหมาะกับเราเป็นแน่ในขณะนั้นพระผู้มีพระภาคประทับอยู่ที่เขาคิชกูฏบรรพตด้วยทิพจักขุญาณพระผู้มีพระภาคทรงทราบความปริวิตกแห่งจิตของท่านพระโสนพระองค์จึงทรงอันตธานที่เขาคิชกูฏแล้วมาปรากฏพระองค์ณป่าสีตะวันเปรียบเหมือนบุรุษมีกำลังเหยียดแขนที่คูหรือคู่แขนที่เหยียดฟังประโยคนี้แล้วหลายท่านอาจยังไม่เข้าใจพระเดชพระคุณหลวงพ่อพระราชพรหมยานท่านเล่าว่าเป็นการใช้เวลาหายตัวจากสถานที่หนึ่งไปยังอีกสถานที่หนึ่งโดยใช้เวลาเพียงลัดนิ้วมือหนึ่งแต่หลวงพ่อก็ขยายความเพิ่มเติมอีกว่าลัดนิ้วมือหนึ่งอาจจะนานเกินไปความจริงพระองค์ทำได้เร็วกว่านั้นลำดับนั้นพระผู้มีพระภาคได้เสด็จเข้าไปทางที่อยู่ของท่านพระโสนครั้นแล้วประทับนั่งเหนือพุทธอาฏที่จัดไว้ถวายพระผู้มีพระภาคได้ตรัสถามท่านพระโสนผู้นั่งเฝ้าอยู่ว่าดูก่อนโสนเธอไปในที่สงัดหลีกเล้นอยู่ได้มีความปริวิตกแห่งจิตเกิดขึ้นอย่างนี้ว่าบรรดาพระสาวกของพระผู้มีพระภาคที่ปรารภความเพียรอยู่เราก็เป็นรูปหนึ่งแต่ฉะไหนจิตของเราจึงยังไม่หลุดพ้นจากอาสวะทั้งหลายเพราะไม่ถือมั่นเล่าสมบัติในตระกูลของเราก็ยังมีอยู่เราอาจบริโภคสมบัติและบำเพ็ญกุศลถ้ากระไรเล่าพึงศึกเป็นคฤหัสถ์แล้วบริโภคสมบัติและบำเพ็ญกุศลดังนี้ใช่หรือไม่อย่างนั้นพระพุทธเจ้าข้าดูก่อนโสนเธอจะสำคัญความข้อนั้นเป็นไฉนเมื่อครั้งเธอยังเป็นคฤหัสถ์เธอฉลาดในเสียงพิณไม่ใช่หรืออย่างนั้นพระพุทธเจ้าข้าดูก่อนโสนเธอจะสำคัญความข้อนั้นเป็นไฉนคราวใดสายพิณของเธอตึงเกินไป
คราวนั้นพินของเธอมีเสียงหรือใช้การได้บ้างไหมหาเป็นเช่นนั้นไม่พระพุทธเจ้าค่ะ ดูก่อนโสนะเธอจะสำคัญความข้อนั้นเป็นไฉนคราวใดสายพินของเธอหย่อนเกินไปคราวนั้นพินของเธอมีเสียงหรือใช้การได้บ้างไหมหาเป็นเช่นนั้นไม่พระพุทธเจ้าค่ะ ดูก่อนโสนะเธอจะสำคัญความข้อนั้นเป็นไฉนคราวใดเสียงพินของเธอไม่ตึงนักไม่หย่อนนักตั้งอยู่ในคุณภาพสม่ำเสมอคราวนั้นพินของเธอมีเสียงหรือใช้การได้บ้างไหมเป็นอย่างนั้นพระพุทธเจ้าค่ะ ดูก่อนโสนะเหมือนกันนั่นแลความเพียรที่ปรารภเกินไปนักย่อมเป็นไปเพื่อความฟุ้งซ่านความเพียรที่ย่อหย่อนนักก็เป็นไปเพื่อความเกียจคร้านเพราะเหตุนั้นแลเธอจงตั้งความเพียรแต่พอเหมาะจงทราบข้อที่อินทรีย์ทั้งหลายเสมอกันและจงถือนิมิตในความสม่ำเสมอนั้นท่านพระโสนะทูลรับสนองพระพุทธพจน์ว่าจะปฏิบัติตามพระพุทธโอวาทอย่างนั้นพระพุทธเจ้าค่ะ ครั้นพระผู้มีพระภาคทรงสั่งสอนท่านพระโสนะด้วยโอวาทข้อนี้แล้วทรงอันตรธานที่ป่าสีตะวันต่อหน้าท่านพระโสนะแล้วมาปรากฏพระองค์ณคิจกูฏบรรพตเปรียบเหมือนบุรุษมีกำลังเหยียดแขนที่คูหรือคู่แขนที่เหยียดฉะนั้นเมื่อได้ยินคำว่าพินสามสายอาจจะมีบางท่านอยากให้ข้ามในตอนนี้ไปไม่ต้องพูดถึงเพราะทราบคำตอบดีอยู่แล้วเคยฟังจากพุทธประวัติมาตั้งแต่สมัยยังเด็กแต่การรู้โดยสัญญาคือความจำสิ่งนี้แหละคือปัญหาใหญ่เพราะทำให้เราเกิดทิฏฐิคือความยึดมั่นถือมั่นในตัวเองและปิดโอกาสที่จะเรียนรู้เพิ่มเติมในธรรมอันลึกซึ้งของพระพุทธองค์พระพุทธองค์ตรัสสอนเป็นบาลีว่าทเวเมภิกขเวอันตาดูก่อนภิกษุทั้งหลายที่สุดสองเหล่าอย่างนี้ปัปพะชิเตนะนะเสวิตัพพาอันบรรพชิตไม่ควรเสพด้วยประการทั้งปวงโยจายังกาเมสุกามสุขันลิกานุโยโคคือการปฏิบัติตนเพื่อแสวงหาความสุขจากกามฮิโนคัมโมโปทุชนิโกอนาริโยอนัตถสังหิโตถือว่าเป็นธรรมอันเลวเป็นเหตุให้ต้องมีบ้านเรือนเป็นธรรมของผู้ครองเรือนอันหนาไปด้วยกิเลสโยจายังอัตตกิลมัฏฐานุโยโคการประพฤติตนด้วยการทรมานร่างกายให้ได้รับความทุกข์ยากลำบากทุกโขให้เกิดทุกข์แก่ผู้ประพฤติอนาริโยไม่ใช่เป็นเหตุไปให้ไกลจากข้าศึกคือกิเลสเอเตเตภิกขเวอุโพอันเตอนุปคัมมะมัชฌิมาปฏิปทาดูก่อนภิกษุทั้งหลายข้อปฏิบัติอันเป็นกลางไม่เข้าไปใกล้ที่สุดสองอย่างนั้นตถาคเตนะอภิสัมพุทธาอันตถาคตได้ตรัสรู้แล้วด้วยปัญญาอันยิ่งใจความสำคัญของธรรมข้อนี้มีนักคิดนักเขียนบางท่านอธิบายคำว่ามัชฌิมาปฏิปทาว่าทางสายกลางก็คือการปฏิบัติให้อยู่กึ่งกลางระหว่างกามสุขันลิกานุโยโคกับอัตตกิลมัฏฐานุโยโคกึ่งกลางอยู่ตรงไหนตรงนั้นแหละคือทางสายกลางเปรียบเสมือนเอาวงกลมสองวงหนึ่งคือกามและอีกวงหนึ่งคืออัตตะมาวางทับซ้อนกันและส่วนที่วงกลมทั้งสองทับซ้อนกันนั่นแหละคือทางสายกลางตามความหมายนั้นแต่แท้ที่จริงแล้วพระพุทธองค์สอนเป็นบาลีไว้ว่าข้อปฏิบัติสายกลางที่ไม่เข้าไปใกล้ส่วนสุดของทั้งสองเหล่านั้นคำว่าไม่เข้าไปใกล้มีความหมายว่าเป็นเส้นคู่ขนานที่ไม่มีวันบรรจบกันเลยดังนั้นคำว่าทางสายกลางของพระพุทธองค์จึงมีความหมายที่แจ่มชัดและชัดเจนที่สุดคือการไม่เข้าไปใกล้ส่วนที่เรียกว่ากามและไม่เข้าไปใกล้ส่วนที่เรียกว่าการทรมานตน
นอกจากนี้พระผู้มีพระภาคเจ้ายังสอนข้อปฏิบัติอันเป็นทางสายกลางว่ามีอยู่8อย่างคือ 1. สัมมาทิฏฐิการมีความเห็นชอบคือเห็นในอริยสัจ 2. สัมมาสังกัปปะดำริชอบคือมีความคิดที่จะออกจากกาม 3. สัมมาวาจามีการเจรจาชอบ 4. สัมมากัมมันตามีการงานชอบ 5. สัมมาอาชีวะมีการเลี้ยงชีพชอบ 6. สัมมาวายามะมีความเพียรชอบหมายถึงเพียรละความชั่วเพื่อให้ทำสูงขึ้น 7. สัมมาสติมีความระลึกชอบคือการระลึกนึกถึงอนุสติ10ประการ 8. สัมมาสมาธิตั้งใจมั่นชอบคือการตั้งใจที่จะอยู่ในอนุสติ10เราจะเห็นได้เลยว่าทั้ง8ประการนี้มีอารมณ์เนื่องด้วยอนุสติ10แต่ก็มีนักคิดนักเขียนบางท่านแปลความหมายในทางที่ต่างกันออกไปเช่นอธิบายว่ามรรคมีองค์8นั้นพระพุทธเจ้าให้ความสำคัญกับการประกอบอาชีพถึง2ข้อคือสัมมากัมมันตะการงานชอบและสัมมาอาชีวะเลี้ยงชีพชอบดังนั้นอาตมาก็มุ่งทำงานหารายได้เป็นหลักและเมื่อมีแนวคิดเช่นนี้เราจึงเห็นภาพของผู้ที่บวชทำไลฟ์สดขายของบ้างมุ่งหารายได้ในรูปแบบต่างๆสร้างรายได้แบบเป็นกอบเป็นกำแต่แท้ที่จริงแล้วพระพุทธองค์ไม่ได้สอนแบบนั้นคำว่าการงานชอบก็ดีหาเลี้ยงชีพโดยชอบก็ดีมุ่งเน้นให้เกิดความบริสุทธิ์ทางด้านกายกรรมวจีกรรมและมโนกรรมเพราะในท้ายที่สุดท่านก็ย่อมรรคมีองค์8ให้เหลือเพียงแค่3คือ 1. คือการรักษาศีลให้บริสุทธิ์ 2. คือการฝึกสมาธิให้ทรงตัวและ 3. ปัญญามุ่งตัดกิเลสหรือพูดให้จำง่ายก็คือศีลสมาธิปัญญาท่านพระโสนะได้ตั้งความเพียรแต่พอเหมาะทราบข้อที่อินทรีย์ทั้งหลายเสมอกันและได้ถือนิมิตในความสม่ำเสมอครั้นแล้วได้หลีกออกอยู่แต่ผู้เดียวไม่ประมาทมีความเพียรมีตนส่งไปไม่นานเท่าไรนักได้ทำให้แจ้งซึ่งคุณพิเศษอันยอดเยี่ยมเป็นที่สุดแห่งพรหมจรรย์ที่กุลบุตรทั้งหลายออกจากเรือนบวชเป็นบรรพชิตโดยชอบต้องประสงค์ด้วยปัญญาอันยิ่งด้วยตนเองในปัจจุบันนี้แหละเข้าถึงอยู่แล้วได้รู้ชัดแล้วว่าชาติสิ้นแล้วพรหมจรรย์เราได้อยู่จบแล้วกิจที่ควรทำได้ทำเสร็จแล้วกิจอื่นอีกเพื่อความเป็นอย่างนี้มิได้มีก็แลบรรดาพระอรหันต์ทั้งหลายท่านพระโสนะได้เป็นพระอรหันต์รูปหนึ่งแล้วด้วยมูลเหตุของท่านพระโสนะโกลิวิสานี้เองที่ท่านทำความเพียรจนฝ่าเท้าเข่ามือแตกเลือดไหลได้รับทุกขเวทนาอย่างหนักทรงปรารภเหตุนี้พระผู้มีพระภาคจึงทรงอนุญาตให้ท่านพระโสนะโกลิวิสะสวมรองเท้าแบบชั้นเดียวได้แต่ท่านพระโสนะโกลิวิสะได้กราบทูลขอโอกาสให้ทรงมีพระบรมพุทธานุญาตแก่พระสาวกรูปอื่นๆด้วยพระพุทธองค์ประทานให้ตามที่ขอโดยรับสั่งให้ประชุมสงฆ์แล้วตรัสอนุญาตว่าภิกษุทั้งหลายตถาคตอนุญาตให้พวกเธอสวมรองเท้าชั้นเดียวได้แต่ไม่อนุญาตรองเท้าหลายชั้นต่อมาในภายหลังพระมหากัจจายนะกราบทูลขออนุญาตรองเท้าหลายชั้นในปัจจันตชนบทตั้งแต่นั้นมาพระภิกษุสงฆ์จึงสวมรองเท้ามีพื้นหลายชั้นได้ด้วยเหตุที่ท่านพระโสนะโกลิวิสะทำความเพียรอย่างหนักดังกล่าวมาพระบรมศาสดาจึงยกย่องท่านในตำแหน่งเอตทัคคะเป็นผู้เลิศกว่าภิกษุทั้งหลายในทางปรารภความเพียรท่านดำรงอายุสังขารสมควรแก่การเวลาแล้วก็ดับขันธปรินิพพานข
ขอขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชม ขอบคุณท่านที่ให้กำลังใจด้วยการกดมอบซุปเปอร์แซงขอขอบคุณท่านที่ให้การสนับสนุนช่องด้วยการสมัครเป็นสมาชิก ขอบคุณที่กดไลค์และกดแชร์แบ่งปันเป็นธรรมทาน ขอบคุณที่กดติดตามและกดกระดิ่ง ขอให้มีความสุขทุกท่าน สวัสดีครับ